สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเล่าเครื่องวัดพลังงานไฟฟ้านะครับของ SDM นะครับกับ Smart Home System ที่ชื่อว่า Home Assistant กันนะครับโอเคเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับในปัจจุบันนะครับผมก็ใช้เครื่องวัดพลังงานไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับแต่ใช้อยู่คู่กับ Domotic นะครับซึ่งเป็น Smart Home System ตัวหนึ่งที่มีใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับหลายๆคนอาจจะใช้กันอยู่แล้วแต่อาจจะไม่รู้นะครับอย่างเช่นพวกเปิดปิดไฟเปิดปิดแอร์ทีวีหรือว่าวัดค่า PM 2.5 วัดอุณหภูมิต่างๆแต่มันก็จะเป็นแอปนะครับคือพวกนี้อาจจะเป็นอุปกรณ์ที่ผูกเข้ากับแอปตัวใดตัวหนึ่งซึ่งในปกติเนี่ยเราซื้อมาหลายอุปกรณ์เนี่ยก็คืออาจจะต้องมีหลายแอปในการใช้งานนะครับอย่างเช่นพวกทีวีแอปหนึ่งแอร์แอปหนึ่งแต่ Smart Home System เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นโปรแกรมหนึ่งที่เอาไว้รวมตัวอุปกรณ์เหล่านี้ให้มาอยู่ที่โปรแกรมเดียวแล้วก็สามารถใช้คอนโทรลพวกนี้ได้เลยนะครับก็คืออย่างปัจจุบันเนี่ยก็มีอย่างเช่นพวก Home Assistant Google Home Alexa แล้วก็พวก Smart Things นะครับที่ใช้กันอย่างแพร่หลายเลยนะครับจาก EP ที่แล้วนะครับที่เราทำ Home Saver กันใหม่นะครับแล้วก็เราจะเปลี่ยนมาใช้ Smart Home System ใหม่ที่ชื่อว่า Home Assistant นะครับทำไมเราถึงต้องใช้ Smart Home Assistant นะครับซึ่งเจ้าตัว Home Assistant เนี่ยครับมีคนใช้กันเยอะมากนะครับทำให้เราไม่ต้องไปเขียนโปรแกรมเพื่อเชื่อมตัวกับอุปกรณ์ต่างๆเองนะครับหรือว่าเชื่อมต่อกับตัวเซ็นเซอร์แล้วนะครับส่วนมากมันจะมีคนทำมาให้สำเร็จแล้วนะครับเราสามารถทำตามเขาไปได้เลยแล้วก็มีคอมมูนิตี้ที่ใหญ่นะครับถ้ามีปัญหาอะไรหรือว่าติดตรงส่วนไหนเนี่ยถ้าเราไปถามเขาเนี่ยก็อาจจะมีคำตอบหรือว่าบางทีก็อาจจะมีคำตอบนี้อยู่แล้วนะครับก็แค่เข้าไปเสิร์ชหาหรือว่าอะไรเนี่ยก็คือสามารถใช้งานได้เลยนะครับมาถึงตัววัดพลังงานไฟฟ้านะครับในปัจจุบันเนี่ยผมก็มีตัว SDM นะครับอยู่แล้วนะครับที่เป็นของยี่ห้อ Estan นะครับซึ่งใช้วัดพลังงานไฟฟ้าภายในบ้านอยู่นะครับปกติจะวัดพวกพลังงานเป็นหลักนะครับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละตัวเนี่ยกินไฟเท่าไหร่ตัวไหนกินเยอะเพื่อจะได้ดูว่าแต่ละตัวกินเท่าไหร่แล้วก็ตัวไหนอยากจะลดค่าไฟได้แล้วก็ปิดตัวนั้นไปหรือว่าตัวนี้ทำไมกินไฟเยอะจังเปลี่ยนตัวได้ไหมก็จะใช้พวกนี้สำหรับ SDM นะครับก็จะมีอยู่3แบบนะครับสำหรับใครที่มี SDM อยู่แล้วนะครับก็ดูก่อนนะครับว่าเป็นแบบไหนก็คือปกติจะมีที่เป็นแบบ RS485 ที่เป็น TCP ก็คือที่มีเหมือนพอร์ตแลนนะครับต่อเข้าไปได้เลยแล้วก็เป็นแบบที่ไม่มีอะไรเลยก็คือสามารถดูได้บนตัวมันอย่างเดียวมันไม่สามารถดึงค่าไปใช้กับพวกSmart Home System ได้เลยนะครับตอนนี้ใครมีอยู่ก็ดูก่อนนะครับถ้าใครอยากจะใช้กับ Smart Home System เนี่ยก็ต้องเป็นที่เป็นแบบ RS485 กับที่เป็น TCP ต่อพอร์ตแลนเท่านั้นนะครับปกตินะครับตัว SDM เนี่ยก็จะวัดพวกค่าพลังงานไฟฟ้าพื้นฐานได้อยู่แล้วนะครับเช่นพวกแรงดันไฟฟ้ากระแสไฟฟ้าค่าพลังงานไฟฟ้าแต่ก็จะมีรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปหน่อยอย่างพวกX95 หรือ SDM 530อย่างเงี้ยนะครับก็จะมีวัดพวกฮาร์โมนิกได้นะครับก็คือใครสนใจตัวไหนหรือจะเลือกใช้ยังไงก็สามารถเข้าไปดูในเว็บของพวก Estan ได้นะครับมีให้เลือกหลายแบบนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัว ESP Home กันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขออธิบายตัวคร่าวๆที่ผมใช้อยู่ก่อนนะครับผมใช้ตัว SDM เนี่ยนะครับต่อเข้ากับตัวแปลง RS485 เป็น RS232 แล้วก็ไปต่อเข้ากับตัว ESP ซึ่งผมใช้ตัว ESP32 แล้วก็ไปคุยกับตัว Home Assistant ครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ ESP Home หรือลง ESP Home ครั้งแรกนะครับเดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆว่าลงยังไงแล้วก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้เราไปกดที่ปุ่ม Setting นะครับปุ่มนี้มันจะอยู่ทางด้านล่างซ้ายมือจากนั้นนะครับให้เราไปกดที่Add-on แล้วก็กดที่ Add-on Store ปุ่มนี้มันจะอยู่ทางด้านล่างขวามือนะครับพอกด Add-on Store แล้วเนี่ยมันจะมีช่องเซิร์ชขึ้นมาที่อยู่ด้านบนให้เราเซิร์ชคำว่า ESP Home จากนั้นนะครับก็ให้กดที่ตัว ESP Home แล้วก็กดปุ่ม Install ครับก็รอลงสักพักนึงนะครับเมื่อมันลงเสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดปุ่ม Start นะครับถ้าเราไม่กดปุ่ม Start เนี่ยมันก็จะไม่ทำงานนะครับจากนั้นนะครับก็คือถ้าอยากให้ครั้งถัดไปในการใช้งานง่ายๆเนี่ยครับผมแนะนำให้ไปกดที่ปุ่ม Show Slide Bar เพื่อเพิ่มเข้าไปในด้านข้างของเราเลยนะครับก็คือเราจะได้ไม่ต้องมาที่ Setting ใหม่เพื่อจะกดใช้งาน ESP Home นะครับมันก็จะไปขึ้นอยู่ด้านข้างเราเลยนะครับเรามาเริ่มกันที่ ESP Home ดีกว่านะครับสำหรับคนที่ใช้งานครั้งแรกนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆนะครับว่าเราต้องเพิ่มตัว device ยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็คือเราให้ไปกดที่ New Device เนี่ยครับตัวนี้มันจะอยู่ทางด้านล่างซ้ายมือนะครับจากนั้นนะครับมันก็คือจะให้เราตั้งชื่อตามปกตินะครับเราก็ตั้งชื่ออุปกรณ์ไปได้เลยแล้วก็ถัดมานะครับมันก็จะให้เราเนี่ยก็คือเลือกตัว ESP ที่เราใช้นะครับก็คือแล้วแต่อุปกรณ์ที่ทางแต่ละคนใช้นะครับผมใช้ ESP32 ผมก็เลยเลือก ESP32 หลังจากนั้นนะครับมันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะลงโปรแกรมแบบไหนทีนี้ครั้งแรกนะครับผมแนะนำให้ใช้เป็นแมนนวลดาวน์โหลดก็คือดาวน์โหลดมาเก็บไว้ในเครื่องแล้วก็ใช้โปรแกรม ESP Fetcher นะครับในการแฟตก็คือตัว device เข้าไปโอเคครับเมื่อเราได้ device มาแล้วนะครับก็คือให้ไปเช็คดูก่อนว่าตัว device นี้ออนไลน์หรือเปล่าถ้าไม่ออนไลน์นะครับก็คือลองให้ไปดูว่ามันเชื่อมต่อกับ Wi-Fi หรือเราเซตค่า Wi-Fi ผิดหรือเปล่าสำหรับใครที่ออนไลน์แล้วนะครับก็คือมาต่อกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ
ตัว SDM เนี่ยนะครับมันจะคุยกันด้วยโปรโตคอลUART หรือก็ที่เรียกว่า RS232 นะครับคือเราก็ต้องเพิ่มโปรโตคอลเนี้ยเข้าไปในตัวโปรแกรม ESP Home เราก่อนนะครับสำหรับใครที่ต้องการเพิ่มเติมว่ามันเพิ่มยังไงหรือว่ามีฟังก์ชันอื่นๆยังไงก็สามารถไปหาได้ที่ตามเว็บของ ESP Home เลยแล้วก็เซิร์ชคำว่า UART นะครับมันก็จะมีเซตค่าต่างๆนะครับแต่ในที่เนี้ยผมเซตค่าไว้ให้ดูที่เป็นค่า Standard ก็คือสามารถทำตามโปรแกรมแล้วก็เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของที่เป็นโปรแกรมของ SDM เลยนะครับโดยปกติ SDM เนี่ยก็คือจะมีแพลตฟอร์มที่เป็นของ SDM โดยเฉพาะอยู่แล้วแต่ผมลองใช้แล้วที่เป็นแพลตฟอร์มของ SDM ที่เป็น ESP Home เนี่ยมันใช้งานไม่ได้ผมก็เลยมาเขียนในแพลตฟอร์มของ UART แทนนะครับก็คือสามารถลอกโปรแกรมที่อยู่ในคลิปนี้ไปเลยนะครับก็คือเดี๋ยวมันจะสามารถใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมขออธิบายเพิ่มเติมนะครับในส่วนของที่มันจะมีการตั้งค่านะครับก็คือในส่วนของ address เนี่ยก็คือในตัวของ address เนี่ยก็คือมันจะเป็น address ในการเรียกใช้งานว่าเราจะไปอ่านค่าอะไรของตัวที่เป็น SDM นะครับที่ในกำหนดในคลิปเนี่ยก็คือจะเป็น00นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวโปรโตคอลนะครับสามารถไปเซิร์ชหาได้คือใช้พิมพ์คำว่า SDM โปรโตคอลนะครับแล้วก็รุ่นมันที่จะเซิร์ชหาครับก็คืออย่างถ้ามาดูใน SDM โปรโตคอลเนี่ยนะครับก็คือถ้าเราจะอ่านค่าโวลเตจเนี่ยมันก็จะใช้ค่า00แต่ถ้าจะอ่านค่า power เนี่ยมันก็จะเป็น 0C นะครับอันนี้เราก็สามารถมากำหนดค่าได้เลยนะครับส่วนอื่นๆก็จะเป็นแค่เป็นส่วนของชื่อมันหรือว่าการที่เป็นแสดงค่าเป็นโวลต์เป็นวัตต์หรือเป็นแอมป์นะครับแล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับก็คือ accuracy นี่นะครับก็จะเป็นตัวที่บอกทศนิยมนะครับสำหรับอันเนี้ยผมใช้เป็น0ก็คือไม่มีทศนิยมถ้าใครต้องการ2ตำแหน่งก็เปลี่ยนเป็น2ได้นะครับแล้วก็ยังมีอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือที่เป็นแบบ TCP สำหรับ TCP นี่นะครับก็คือโดยปกติก็จะมีตัวหนึ่งของ Estan เนี่ยนะครับที่จะใช้ก็คือ X95 แต่ทีนี้นะครับก็คือเราใช้ตัว SDM เนี่ยก็จะมีตัวแปลงที่เป็น TCP อยู่แล้วซึ่งปกติเนี่ยก็คือจะมีถ้าเซิร์ชโดยทั่วไปเนี่ยก็จะมีเป็นTCP ที่เป็น RS485 ที่เป็นสาย LAN หรือว่า TCP ที่เป็นWi-Fi นะครับ RS485 เป็น Wi-Fi นะครับก็คือถ้าดูเนี่ยนะครับที่นำหน้าจอเนี่ยก็จะมีตัวละประมาณ250 บาทที่เป็น Wi-Fi ผมก็แนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่านะครับแต่ปกติที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยจะเป็นที่เป็น RS485 ที่เป็นพอร์ตแลนธรรมดาก็คือเอาสายแลนมาเสียบก่อนอื่นเลยนะครับก็คือก่อนจะทำการเซตค่าเนี่ยเราต้องไปเซตตัว TCP ก่อนนะครับว่าเราต้องไปตั้งค่ากำหนดที่ตัวมันก่อนนะครับก็คือเราต้องไปกำหนดที่เป็น serial port เนี่ยก็คือที่เป็นจะคุยกับตัว SDM เนี่ยก็คือเราก็กำหนดเป็น 9,600 แล้วก็เป็นเซตค่าต่างๆปกติแล้วก็ไปกำหนดพอร์ตของตัว TCP นะครับก็คือเป็นใช้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น TCP แล้วก็กำหนดพอร์ตเป็น502หรือว่าจะกำหนดพอร์ตเป็นพอร์ตอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่ตามแต่สะดวกนะครับแต่ผมกำหนดพอร์ตเป็น502นะครับจากนั้นเราก็มาที่ตัว ESP Home นะครับหลังจากที่เราจบตัวเซตค่าตัว TCP ไปแล้วนะครับวันนี้เราต้องมาทำการเขียนค่าลงไปในตัว ESP Home นะครับสำหรับก่อนจะเขียนค่านะครับก็คือแนะนำให้ดาวน์โหลดตัว ESP ที่เป็นไฟล์ Editor มานะครับก็คือเหมือนเดิมครับก็คือเข้าไปที่ Add-on แล้วก็เซิร์ชหาไฟล์ Editor แล้วก็ลงปกตินะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เข้ามาที่ไฟล์ Editor นะครับแล้วก็ไปเลือกที่โฟลเดอร์นะครับก็คือเป็น configuration.yaml นะครับของตัว Home Assistant นะครับแล้วก็เราก็ใส่ค่าที่เป็น modbus เข้าไปเลยนะครับถ้ากำหนดค่าปกตินะครับก็คือเป็นตั้งชื่อปกติแล้วก็หาที่เป็นtype TCP ครับแล้วก็ใช้ค่าที่เป็นตัว IP ของตัว TCP IS485 ที่เราเอาไว้เชื่อมต่อกับ SDM นะครับแล้วก็ต่อไปถ้าเป็นค่าเซนเซอร์นะครับก็เป็นแบบปกติที่เราเหมือนเซตเหมือน SDM ที่เป็น UART หรือ RS232 นะครับ address ก็สามารถไปดูได้แต่ละจุดได้เลยนะครับสำหรับ TCP การเซต TCP ก็มีแค่นี้นะครับก็คือมันจะง่ายกว่าตัวที่เป็นของ UART นะครับก็คือมันไม่มีอุปกรณ์เยอะก็คือสามารถต่อกับตัว SDM เข้ากับตัว TCP หลังจากเซตค่าเสร็จแล้วนะครับก็คือจากนั้นเราต้องไปทำการรีเซ็ตค่าก่อนนะครับก็คือให้ไปที่หน้า Home ก่อนนะครับไปที่ Development Tool นะครับจากนั้นนะครับกดเช็ค Configuration นะครับก็คือเพื่อเช็คก่อนว่าไอ้โค้ดที่เราเขียนไปเนี่ยมี error หรืออะไรหรือเปล่านะครับถ้ามันไม่มี error นะครับก็คือให้กด restart home assistant นะครับเท่านี้เราก็สามารถใช้ตัว TCP ในการรับส่งข้อมูลกันได้แล้วนะครับมันก็จะขึ้นตัวที่หน้าจอ home assistant เลยครับไม่ต้องผ่านอุปกรณ์เยอะยิ่งเป็นตัว Wi-Fi เนี่ยก็จะง่ายเลยก็คือแค่ตัว HDM แล้วก็เข้าตัวที่เป็น TCP Wi-Fi ก็สามารถใช้งานได้เลยครับก็จบไปแล้วนะครับกับการต่อตัว HDM เข้ากับตัว RS232 แล้วก็แบบ TCP นะครับสำหรับบางคนที่มีปัญหาตัว RS232 ต่อเข้ากับ TCP แล้วทำไมไม่ออกนะครับคุยไม่ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไปต่อกับโปรแกรมอื่นสมมติไปต่อกับ Arduino แล้วสามารถคุยได้ปกตินะครับก็คือมันต้องมีการเพิ่มตัวต้านทาน 2.2K เข้าไปกับขา A ขา B นะครับถึงจะสามารถอ่านกับตัว Home Assistant ได้นะครับเดี๋ยวยังไงผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับว่าทำแบบไหนหรืออะไรยังไงนะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกัน EP ถัดไปนะครับขอบคุณครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ